สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับกับ Ford FPH Home Tour นะครับก็นี่เป็น EP 1นะครับผ่านไปแล้ว EP 0นะทุกคนตอนนั้นก็ยังไม่ได้โอนบ้านยังอยู่ในช่วงกู้ช่วงอะไรนะครับตอนนี้เราโอนบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นหนี้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับทุกคนมีแรงทำงานเลยทีเดียวนะครับก็ EP นี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาเตรียมพร้อมไปด้วยกันนะครับว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างในแบบฉบับของผมเองและกันจากการที่มีบ้านมาหนึ่งหลังและหลังนี้เป็นหลังที่2ผมมีวิธีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างก่อนจะมี1หลังนะซึ่งจริงๆก็เป็นสเต็ปที่แอบใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่ามันควรทำไหมมันควรทำนะครับไปดูกันครับข้อแรกเลยนะทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือทุกคนต้องจ้างทีมตรวจบ้านนะครับทุกคนไม่สามารถตรวจบ้านเองได้นะนี่ผมจ้างทีมตรวจบ้านมาจากบริษัทต่อตรวจบ้านเขาก็จะมาตรวจอย่างนี้เลยนี่เขามีการยืนเท่ด้วยเขาก็จะมีรายการตรวจมาให้เห็นไหมทุกคนดีเฟกทุกคนดู540รายการเมเจอร์19รายการแล้วก็มีไมเนอร์อีก521รายการซึ่งรายการมันเยอะมากเราตรวจเองไม่ได้หรอกเห็นไหมมันก็จะบอกเลยทั้งรายการท่อรายการน้ำรายการอะไรนะเนี่ยเต็มไปหมดเลยทุกคนที่เขาบอกรายการมานะครับทุกคนเยอะแยะหมดเลยทุกคนซึ่งทางทีมตรวจเข้าตรวจรอบที่2แล้ววันนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นการตรวจรอบที่2เสร็จแล้วก็ตอนนี้เขาเหมือนก็เป็นการแก้งานดีเฟกต์หลายๆงานไปเกือบเสร็จแล้วทุกคนอันนี้ก็เป็นการเนี่ยเห็นไหมพอเราแก้ดีเฟกต์เขาก็ถอดตัวนี้ไปแก้ใหม่ไปพ่นสีมาใหม่ให้เรานะครับอย่างที่บอกเราตรวจเองไม่ได้ด้วยเครื่องมือด้วยอุปกรณ์แล้วก็ความรู้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วที่เป็นลูกบ้านซึ่งค่าตรวจบ้านไม่แพงเลยทุกคน10,000 กว่าบาท16,000ครั้งต่อไปครั้งละ 8,000อะไรประมาณเนี้ยแนะนำครับว่าจ้างตรวจบ้านนะต่อไปที่ผมจะทำก็คือเอาสินแสมากับอินเทอร์เนียมาพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเราต้องให้โจทย์มาดามก่อนว่าคุณจะให้ที่เนี่ยเป็นออฟฟิศหรือเป็นที่อยู่ด้วยเป็นทั้ง2อย่างโฮมออฟฟิศเมื่อกี้อธิบายให้เขาฟังแล้วกลิ่นเชื้อโรคมันตลบอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่แล้วประตูห้องน้ำหันออกไปหลังบ้านผิดเต็มคือกระแสน้ำมันยังไม่ทันไปถึงไหนเลยเวลาเปิดประตูนะเปิดปุ๊บมันไปไหนมันก็ไหลไปหลังบ้านให้คุณทำงานตลอด24ชั่วโมงไม่พักเลยได้เงินมาเป็น10 ล้านก็ไม่เหลือเพราะนั้นอันนี้เราต้องปรึกษาเองนะจะเติมไหมถ้าเติมถามว่าดีไหมดีเพราะเป็นห้องน้ำสุดท้ายของตัวบ้านแล้วห้องนั้นเปลี่ยนเป็นห้องเก็บของไปคุณต้อง move ทุกคนมาเข้าห้องนี้ไม่มากสุดไม่ต้องนี่หรอกพี่อยู่นี่ตรงนี้เสียดายไปนี่ก็ได้เนี่ยไปทางเนี้ยว่ากันได้ไหมสามารถไหมไม่ตรงไหนนี่ตรงนี้นี่ตรงนั้นเนี่ยมันต้องอยู่ในตัวบ้านมันไม่ถือเป็นตัวบ้านเหรอต้องอยู่ภายในบ้านภายในบ้านด้วยเหรอคำว่าภายในตัวบ้านเราคิดว่าภายในรั้วเราถูกไหมแต่คำว่าภายในตัวบ้านคือคุณต้องเข้าจากในตัวบ้านเข้าห้องน้ำนี้ได้เพราะฉะนั้นคนข้างนอกไม่สามารถเข้าห้องน้ำนี้ได้ถ้าไม่ได้เข้าจากประตูหน้าบ้านจริงตอนดูก็คิดกันแล้วครับแก้แน่ๆแต่ก็ชอบจะชอบแต่ว่าคุณได้ทิศดีประเด็นคือเรายังหาเงินได้เยอะแต่ประเด็นคือเงินที่เราหามาเงินเข้าไม่หยุดนะงานเข้าไม่หยุดเงินเข้าไม่หยุดแต่คุณเก็บเงินไม่ได้เก็บอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ว่าอีกเรื่องนะไม่ได้เลยโอ๊ยมาดามเครียดมีวิธีอื่นไหมมาดามผมขอสองช้อยไว้ก่อนด้วยงบประมาณตรงนี้ถ้าแก้เพิ่มตรงนี้อีกต้องห้องน้ำนี่หลายแสนอยู่นะมาดามคือประเด็นคือถ้าสมมุติว่าห้องนี้ทำห้องนู้นปล่อยไม่ต้องแก้แต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์ห้องนู้นคุณต้องแก้แต่แล้วคุณเสียคอร์ส2 คอร์สนะแล้วถ้าไม่ทำห้องนู้นแก้ยังไงเดี๋ยวไปห้องนี้ถ้าสมมุติจะแก้นะอีประตูห้องน้ำเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ไอเนี่ยก็จะอยู่ในห้องน้ำประตูห้องน้ำอันนี้ต้องเป็นบานผลักเข้าไม่ใช่ประตูแบบนี้เป็นประตูบานผลักเข้าขนาด82 เมตรแล้วพื้นตรงนี้ต้องทำให้ต่ำลงยังไม่ได้เข้า10 เซนซื้อ10 เซนอีกแล้วแล้วก่อน10 เซนนี่โอ้โหบรรลัยกันว่าที่มีประตูนี้เพราะอะไรครับก็เปลี่ยนประตูห้องน้ำจากหันหลังบ้านเป็นหันข้างไงแต่ไม่100แน่นอนเพราะมันอยู่หน้าบ้านเราก็อยากไปสุดป่ะเอาจริงเรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งแต่มันไม่สวยไงนี่แหละทุกคนมันก็คือบ้านหลังเก่าก็ให้มาดามดูให้มันก็เป็นความเชื่อจริงๆเรื่องของฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องของ
ความเชื่อแล้วก็จริงๆมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ด้วยแหละหลายๆอย่างมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่จริงผมเชื่อนะ แล้วก็บางอย่างอะในบ้านหลังเนี้ยอันไหนทำได้ก็พยายามจะแก้แหละแต่อันไหนถ้ามันแก้แล้วใช้เงินเยอะก็ นิดนึงซึ่งบ้านหลังเก่าเจอหน้าประดามคำแรกพูดว่าหลังใหม่ไหมแต่นั่นแหละทุกคนหลังนี้ก็เหตุผลเดียวกันหลังใหม่ไหมมาดามก็ไม่แนะนำแต่ว่าผมก็ผมชอบหลังนี้แหละคือเซนส์ในด้านซื้อบ้านเราก็ชอบหลังนี้งั้นอะไรที่แก้ได้มันก็พอแก้ได้แหละ แต่ถามว่าจะแก้100%ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนนะตามนั้น นี่เพิ่งชั้นแรกแกยับแต่จริงๆเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้วนะเรื่องประตูเรื่องห้องน้ำอยู่ด้านหน้าเรื่องประตูบ้านใหญ่กว่าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้วแต่ว่าประเด็นค่ะอยากให้พนักงานแล้วก็เจ้าของบริษัทนั่งในทิศทางเดียวกัน มันจะได้คุยในทิศทางเดียวกันได้ คุณนั่งกันคนละมุมผ่านโทรศัพท์ฉันคิดแบบนี้เธอคิดแบบนี้คิดไปคิดมาแล้วไม่กั้นห้องของเราหรอก ไม่กันผมไม่ค่อยนั่งไงตั้งไว้ให้มันเป็นถ่ายรูปสวยๆ เตียงนะคะนอนชิดผนังนะครับ นอนชิดผนัง ห้ามมีอะไรอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ ต้องแต่งตัวทำตามสบายเลยนะ ตรงนี้นะ อุปกรณ์ฟิตเนสอยู่นี่ได้ไหมมาอยู่นี่ได้เนาะได้เนาะ นี่คืออยู่ในบ้านเราเลย นั่งออกมาดูนี่ใกล้กว่า เราก็รู้อยู่ว่ามันอันตรายนะจะ แต่ห้องนี้ไม่มีใครนอน จะอธิบายให้ฟังนะ บ้านนี้หม้อแปลงไม่ใช่ว่าห้องนี้ คนนอนห้องนี้จะโดนทั้งหลังโดนหมดถ้าใครดวงตกหมายถึงว่าคุณนอนห้องนี้ ถ้าเขาโดนแข็งเขาไม่ป่วยนะ คนที่อยู่ข้างบนอยู่ข้างหลังอ่ะป่วยได้ กระแสมันไม่ได้มาถึงแค่ห้องนี้ มันกระจายทั่วไปหมดระยะห่าง40 เมตรนะ แล้วนี่คุณนอนมาอยู่หน้าบ้านเลย ไกลกว่าเดิม คือไปดูบ้านรู้จักแล้วมันอธิบายทุกอย่างแล้วว่ามันผิดต้องแก้อะไรยังไงยังมีการบอกนะมาดูก่อนนะผมอาจจะไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้กี่โมงว่า29 ถึง29 ถึง ถึงเลย เวลาเรามีนะจะได้ยินเสียงจี้ของหม้อแปลง2 วันหนึ่งที่มีสายไฟฟ้าขึ้นไปหม้อแปลงระเบิดตุ้มเสียงไหมบอกว่าเนี่ยเหตุผลถ้าไม่พูดถึงหลักเอาหลักโลจิกธรรมดาเลย บ้านต้องหลีกเลี่ยงหม้อแปลงให้ไกลที่สุด บ๊ายบาย 1 hour later แล้วก็ทุกคนแอบมีเสริมนิดนึงจริง ๆ วันนี้แอบนัดช่างสวนมานิดนึงเพราะว่าอยากมีพื้นที่สวนให้เด็กๆหน่อยก็เลย นัดช่างสวนมาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ๆเขาน่าจะมาแล้วมาดูกันว่าผมจะบีบอะไรพี่ๆเขาครับมีหญ้าอะไรแนะนำไหมที่ไม่ใช่ผมไม่ชอบหญ้าเนี้ยผมอยากได้หญ้าที่มันละเอียดกว่านี้ ญี่ปุ่น อยากให้หมามันวิ่งเล่นได้อะ ได้ญี่ปุ่น แล้ว ต้น ตรงนี้เราออกทิ้งออก โละออกหมดเลยครับโละออกหมดเลยโละออกทั้งหมดเลย แล้วหญ้าเนี่ยคงเปลี่ยนเป็นหญ้าญี่ปุ่น เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นห้องหมาครับ ตรงนี้ทำห้องเพิ่มใช่ไหมคะ ใช่เดี๋ยวจะเป็นห้องหมาเผื่อแบบปล่อยเขาออกมาวิ่งเล่นเผื่อเขาจะปัสสาวะอะไรได้อะไรเงี้ยไอ้ต้นเนี้ยอาจจะย้ายไปบ้านเก่าก็ได้ ถ้าทิ้งก็ทิ้งซะ ทิ้งง่ายกว่า ทิ้งซะถ้างั้น ใช่ ไอ้พวกนี้ทิ้งซะเหมือนกันใช่ไหม ค่ะหรือทิ้งอย่างเดียว มันก็ทิ้งซะหมดเลย ถ้าจะมีไม้ใหญ่มีตรงนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนก็จะมองเห็นตรงนี้ เพราะตรงนี้คงเป็นประตูกระจกแหละทุกคนก็ยังเทควิวไม้ใหญ่ตรงนี้ออกมาได้เห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นจุดแกนแล้วก็ยังให้เด็กๆวิ่งกันได้อะไรเงี้ยครับก็ยังเป็นไปได้ซิลเวอร์โอ๊กเป็นไปได้ครับ เพชรเป็นซิลเวอร์โอ๊กแล้วก็อย่างที่บ้านน่ะก็คือไม้พุ่ม2 อัน 3 อันมันจะ ใช่ ให้มันดูไม่โล้นจนแบบต้นไม้ต้นเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ปลูกไม้พุ่มอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ขอไอ้ที่มันไม่แหลมเหมือนบ้านนู้นมันจะไม้แหลมๆเยอะหน่อยก็อันตรายไปนิดนึง ไม่อันนี้เป็นไม้พุ่มเป็นพวกนี้ออก เอาอันที่ปลอดภัยกับเด็กๆหน่อยอะไรครับต่อไปคือฝั่งนี้เรามีโอลีฟมีสนเกวิเลียมีหลิวอยู่ใช่ไหมที่เรามีอยู่แล้ว อ๋อจะเอามา ที่เรามีอยู่แล้วทั้งหมด ก็คงโอลีฟไว้เนี่ยตรงนั้นมันมองในบ้านมันมองออกมาได้ไงตรงเนี้ยมันตรงเนี้ยมันคือห้องรับแขกมองออกมาคือตรงเนี้ยมันคือต้นโอลีฟแหละฝั่งเนี้ยเป็นสวนหินได้เลยผมไม่ติดหญ้าแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวได้ โอเค เนี่ยเวิร์กนี้ไปเป็นสวนหินทั้งหมดได้เลยครับไม่ติดงั้นก็ประมาณนั้นครับแล้วก็เหลืองานระบบน้ำระบบไฟติดตั้งเต็มระบบเหมือนเดิมครั ก็ บ คือทำน้ำไฟ เต็มระบบเหมือนเดิมมาทุกคนก็แรปอัพนะฮะหลังจากที่ตรวจบ้านไปเนาะก็
จริง ๆ ก็ตามคาดคือเราผ่านการดูฮวงจุ้ยมาแล้วรอบนึงแล้วแหละจากบ้านเก่าก็พอมีประสบการณ์อย่างแรกคือเรื่องหม้อแปลงรู้อยู่แล้ว เรื่องประตูบ้านเล็กประตูหลังบ้าน เรื่องไซส์ห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้ว แต่ก็รู้สึกว่าทำไงได้เราชอบบ้านหลังนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยก็เลือกวิธีแก้เนาะอะไรแก้ได้ก็แก้อะไรแก้ไม่ได้ก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยผ่อนหนักเป็นเบาทุกคนคือผมก็เชื่อแหละมันที่พึ่งทางใจอะทุกคนเรื่องของฮวงจุ้ยศาสตร์ของฮวงจุ้ยมันคือศาสตร์ของกระแสของทิศทางของอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของพลังงานอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรื่องหนึ่งที่คงจะต้องทำจริงๆคือเรื่องห้องน้ำเรื่องนี้ก็แอบโดนทักหนักอื่นๆน่าจะพอเป็นไม่ได้ครับก็นี่แหละถึงบอกว่าสิ่งแรกที่ควรทำใน EP 1 ของผมก็คือการให้สินแสมาดูพร้อมอินทีเรียเห็นไหมทุกคนว่าการที่เอาสินแสดูพร้อมอินทีเรียมันสำคัญยังไงเพราะว่าเขาบีบเยอะมากอินทีเรียมาเลยเขาจดเลยเขาละเอียดและเขารู้เลยพอแบบออกมามันจะตรงตามที่บีบ 100% เข้าใจตรงกันซึ่งเราอาจจะไม่ได้ทำตามที่สินแสบอก 100% หรอกอาจจะสักแบบ 80% อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็ไปกระซิบอินทีเรียคิดว่าพี่เอาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ผิดมันก็ตามความเชื่ออะไรเราเชื่อมากเชื่อน้อยก็บางอย่างเราเชื่อแหละแต่งบเราไม่ถึงมันก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ทุกคนหลังจากดูนี้เสร็จก็คงไปดูเฟอร์นิเจอร์กันต่อนะใน EP 1 ผมว่าไม่รู้ว่าจะเจอเฟอร์นิเจอร์แค่ไหนก็เดี๋ยวคงไปดูสักร้าน2ร้านละกันให้พอได้เห็นภาพว่าณตอนนี้เทรนด์เฟอร์นิเจอร์ในประเทศไทยเป็นยังไงนะครับไปเจอกันอันนี้คือยาวที่สุดที่มีแล้วใช่ไหมครับของเขาดีนะหมายถึงว่าโอเคนะสำหรับแต่เราแค่ไม่ใช่ตลาดเขาเฉย เวลาทำบ้านตอนไหนสนุกที่สุด ตอนที่สนุกที่สุดเหรอครับผมว่าตอนที่ทุบกำลังเริ่มเห็นโครงใกล้เสร็จคือถ้าไม่ได้ทุบอ่ะไม่สนุกสำหรับผมนะคือถ้าบ้านที่บิวเฉยๆนะก็โอเคก็ทั่วไปแต่ถ้าได้ทุบได้บิวอินได้แบบบิดมันอย่างเงี้ยมันเหมือนได้ทำงานศิลปะใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีแต่หลังเนี้ยมันไม่ต้องทำอะไรใหม่เพราะว่าเรารู้แล้วว่าการที่ทุบใหม่เนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเนาะการบิวอะไรใหม่ๆมันแพงนั้นหลังนี้เราซื้อมาเราดูแล้วแหละว่าทุบน้อยที่สุดความสุขมันก็จะลดลงไปแต่ว่าก็จะประหยัดในเรื่องของการบิวอินไปเยอะขึ้นก็จะเน้นเรื่องของการตกแต่งบัวตกแต่งไฟแทนเรื่องของผนังเรื่องของเพดานฝ้าอะไรเงี้ยให้มันมีมิติมากขึ้นในบ้านประมาณนี้ครับ แล้วมาที่เหนื่อย เหนื่อยสุดหรอ ทำสวนหรือเปล่า ถ้าทำเองอะเหนื่อยอยู่แล้วแหละจริงๆคือคนทำสวนนี่ราคาพอทำบ้านเลยนะแพงมากนะไม่ได้ถูกนะคือค่าทำสวนนี่แพงมากหนึ่งคือต้นไม้มันแพงแล้วก็หลายๆอย่างมันแพงแต่คิดว่ารอบนี้น่าจะประหยัดไปเยอะ เพราะว่าหนึ่งคือเรามีต้นไม้อยู่แล้ว ต้นไม้หลายๆต้นเราก็น่าจะย้ายมาจากบ้านเก่าเลย เพราะว่าเราก็ผูกพันอะเราไม่อยากทิ้งเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่ต้องทิ้งต้นไหนสักต้นทุกต้นยังได้มีที่อยู่อาศัยของมันอยู่ดีกว่านะครับทุกคนประมาณนั้นมาครับร้านที่ 2 ทุกคนหลังจากไปไกลถึงคลอง 9 ซึ่งไกลมากร้านนี้ดูอินสปิเรชันแล้วกันนะร้านนี้ฟิลพินเทเลสอยู่นะคือหลักๆที่ดูคือโต๊ะอาหารทุกคนโต๊ะกินข้าวกับโต๊ะทำงานที่อยากได้ตู้นี้สวยนะตู้นี้มีความเก๋นะอะไรใดเนี่ยโซฟาต้องไซส์อย่างเงี้ยเลยแต่นี้ก็เล็กไปด้วยนะตัวนู้นน่าใหญ่สุดถ้าจะเอาอันตัวนี้เลือกหนังได้ไหมครับเปลี่ยนหนังได้เนาะสมมติว่านี่ไงมันก็สามารถเอาไปกินผมได้เรื่องอยู่นะนี่เซตนี้ได้เรื่องอยู่นะไม่แล้วหนังผ้าเนี่ยโอเคด้วย ก็ประมาณ8 คน พี่ว่ามากกว่า8นะเนี่ยเรา6 7 9โอ้โหเอาคนเก่าคนปกติดิไม่ใช่เราหรอ แต่เราไม่ปกตินะ ตัวนี้โอเคถือว่าเป็นเล็บที่ดีจบคลิปครับทุกคนผมลืมปิดคลิปที่
บ้านเป็นไปได้ยังไงเราลืมปิดคลิป แต่ไม่เป็นไรทุกคนก็คลิป EP 1ของเรานะมันก็จะจบกันที่มาอธิบายว่าหลังรับบ้านเสร็จ หรือว่าก่อนเซ็นรับบ้านเนี่ยต้องทำอะไรบ้างเนาะในคลิปนี้ที่เราสรุปกันไปเนาะหนึ่งอย่างคือก่อนเซ็นรับบ้านก็ต้องมีคนมาตรวจบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นนะมีรอยแปะนู่นนี่นั่นเต็มบ้านไปหมดนะกับรายการตรวจแบบผมตรวจไปประมาณ3 รอบทุกคนถึงจะเสร็จผ่านนั้นสำคัญนะทุกคนข้อแรกคือตรวจบ้านนะครับข้อที่2ทางวิทยาศาสตร์เราตรวจบ้านไปแล้วแต่ทางไสยศาสตร์เราก็ต้องมีการตรวจบ้านกันบ้างนะทุกคนข้อที่2ผมก็เลยเอาสินแสมาตรวจบ้านด้วยเหมือนกันนะครับว่ามีอะไรที่ปรับได้บ้างกับบ้านที่เราซื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าคลิปอื่นๆเราจะคนจะเห็นว่าผมแก้อะไรบ้างซึ่งก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนผมว่าเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะเชื่อไว้ใช่ว่าถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจและกันทุกคนเป็นอย่างน้อยก็ทำให้รู้สึกดีเพราะอย่างน้อยบ้านหลังนี้ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นสินแสท่านนี้เหมือนกันที่ท่านดูให้หมายถึงว่าท่านก็มาปรับนู่นปรับนี่เราก็ปรับตามที่ท่านบอกบ้านเนี้ยปรับตามทุกอย่างเกือบ100%เลยแต่ประตูทุกคนยังงงว่าประตูนี้มันมีอะไรกั้นขึ้นมาวะอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ทุกคนเห็นในคลิปที่มาดามแนะนำไว้ว่าไม่ควรประตูบานแรกก็ไม่ควรจะใหญ่อะไรเงี้ยหลังเนี้ยก็ผ่านการแก้ฮวงจุ้ยมาทั้งหลังแล้วก็เพราะเราทำไงหลังนี้มันก็เลยทำให้เราได้มีบ้านหลังใหม่ที่ราคาแพงกว่าเดิม3 เท่าได้คือคำนี้ก็เจ็บเปิดบัญชีทีไรก็ช็อกทุกทีดูช็อกผมอยู่บ้านหลังนี้มาได้แค่2 ปีหรือปีไม่เกิน3 ปีทุกคนแต่ผมแบบสามารถซื้อบ้านราคาแบบมากกว่าหลังนี้ไป3 เท่าได้ก็ถือว่ามันก็หลายๆประการประกอบด้วยกันนะส่วนข้อสุดท้ายคือเรื่องของการดูฟิเจอร์ทุกคนเราเอาสินแสมาพร้อมอินทีเรียเลยเพื่อณวันนี้ที่แบบเล็บ1ออกมามันเป็นไปตามที่ถูกปรับในทางด้านทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางความเชื่อทางด้านสินแสแล้วแบบทุกอย่างถูกต้องตามหลักของจุ้ยประตูอะไรทุกอย่างห้องน้ำนั้นข้อที่3เนี่ยมันคือไทม์ไลน์เดียวกันตรวจรับบ้านเอาสินแสมาดูพร้อมอินทีเรียกับดูเฟอร์นิเจอร์เพื่ออะไรเพราะว่าอย่างน้อยในแบบพรีเซนต์แรกที่อินทีเรียออกแบบมาจะได้เฟอร์นิเจอร์ที่ตรงใจที่สุดแบบเฟอร์นิเจอร์เนี้ยคือสิ่งที่เราชอบเพราะพอผมไปดูเฟอร์นิเจอร์มาเนาะ2 ล้านที่ให้ดูแบบที่จริงมันดูมากกว่านั้นแหละซึ่งมันก็ได้แบบของเฟอร์นิเจอร์ต้องการมาทั้งโซฟาโต๊ะนั่งเล่นห้องทำงานอะไรเงี้ยพอดูเฟอร์นิเจอร์มาแล้วในรอบแรกมันทำให้เราเห็นว่าโอเคเราจะเอาเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนไปวางตรงไหนบ้างมันก็จะไปอยู่ในโจทย์เดียวในการออกแบบบ้านในรอบแรกใน presentation 1ที่มันออกมาอะไรเงี้ยใน EP เนี้ยเรามีคนสวนดูด้วยใช่ไหมทุกคนข้อที่คนสวนสำคัญยังไงทุกคนคนสวนเนี่ยสำคัญมากเลยทุกคนเพราะว่าคือเราต้องวางไทม์ไลน์ให้ถูกว่าเราจะมูฟต้นไม้เข้ามาตอนไหนนึกออกปะด้วยความที่ถ้าเราอยากเอาต้นไม้ใหญ่เข้ามาแล้วอยู่ดีเราจะทำห้องน้ำหลังบ้านแล้วปิดทางไว้แล้วอย่างเงี้ยต้นไม้เข้าไม่ได้แล้วทำไงมันก็ต้องเกิดการวางแผนว่าโอเคให้คนสวนมาก่อนออกแบบก่อนต่อให้จริงๆแล้วงานสวนมันควรเกิดหลังสุดเพราะฉะนั้นใน EP 2เราจะพูดเรื่องอะไรกันผมจะมาแชร์ว่าสเกลอินทีเรียหรือการสเกลผู้รับเหมาทำไงดีให้ไม่โดนโกงใน EP 2ผมคุยเรื่องนี้กันทุกคนแล้วก็เก็บบ้านหลังนี้กันไปด้วยแล้วย้ายบางส่วนของบ้านหลังนี้ไปบ้านหลังใหม่ด้วยแล้วก็มาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมกันนะครับก็รอกันคิดว่าน่าจะเดือนละคลิปบ้านก่อนเสร็จน่าจะเดือน9อย่างน้อยเราต้องมี5คลิปเกี่ยวกับบ้านนะทุกคนนะประมาณนี้ในคลิปนี้ครับแล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีหลายๆคลิปให้ติดตามนี่แล้วเจอกันสวัสดีครับ